รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำความภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะที่ได้ทำงานในวงการนี้นะคะก็คือบางครั้งเราได้มีโอกาสที่จะได้ปั้นได้สอนได้ผลิตบุคลากรใหม่ๆออกมาแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะเป็นคนที่ดิฉันนะก็เห็นมาแต่อ้อนแต่ออกตัดสายสะดือมากับตัวไม่น่าเชื่อว่าวันนี้มันจะมาตัดหัวฉันแล้วลูกๆของดิฉันวันนี้จะมาคุยกันในทอล์กกระเทยเย้ดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็ต้อนรับนะคะเข้าสู่ทอล์กกระเทยวันนั้นอย่างเป็นทางการช่วงนี้มันก็จะมีละครมีซีรีส์อะไรมากมายเนาะให้ได้ดูกันแต่ละเรื่องนี้ก็มีความแบบน่าสนใจต่างๆกันไปนะคะล่าสุดเนี่ยมีซีรีส์วายหนึ่งเรื่องซึ่งแหมก็ใครเป็นสาววายบ้างจ๊ะทางด้านนี้น่าจะเป็นสาววายเหมือนกันแต่เป็นหัวใจวายใกล้ๆกันเพราะทางนี้เป็นไตวายอยู่เนื่องจากกินเค็มมามากนะคะอ่ะอยากจะมาแนะนำให้ดูกันกับ Dark Blue Kiss นะคะวันนี้นักแสดงจากเรื่องนี้เข้ามาคุยกับเราเต้นิวค่ะลูกของแม่สมรสหมู่อะไรก่อนสมรสหมู่คืออะไรสมรสหมู่นี่เขาแม่ลูกกันมาสมรสหมู่อะไรอะไรเต้อยากกอดยายสักครั้งหนึ่งในรายการครับวแวก่อนอื่นแบบเนี่ยหลายคนเขาสงสัยทำไมมันเป็นอะไรกับกระเดือกคนเป็นเรื่องธรรมดาที่คนเราจะมีจุดที่หวงแหนที่ไม่อยากให้ใครมาแตะอย่างเพื่อนผมบางคนก็เนี่ยไม่อยากให้แตะตรงข้อมือฮิลอะไรอย่างเงี้ยใช่อะคิลิสจะมีจุดอ่อนที่ข้อเท้าได้เลยที่ของตัวเองก็ไม่ได้บางทีมีไม่ได้แตะนานๆจนมีขี้ใครเกิดเราก็ต้องดึงแล้วพอส่งในกระจกแล้วมันเห็นคือเธอมีคดีเรื่องยังไม่พาฉันไปเลี้ยงข้าวอยู่เพราะว่าเวลาจะพาไปแล้วยายจะอิดออดนี่ฉันผิดหรอเพราะยายงานเยอะครับคิวนี้ช่วงนี้งานยุ่งงานยุ่งคนมันมีชนักติดฝักหลังคุณไม่รู้เรื่องเลยแบบนิดนึงได้ไหมแตะนิดเดียวแล้วยาวถ้าแตะแล้วจะอะไรนะครับแล้วเรื่องกินข้าวคือถือว่าเจ้ากันไปเลยและฉันจะไม่แตะไม่ยุ่งกับกระเดือกเธออีกเลยแต่ยายเป็นคนที่มีความหัวหมอเพราะฉะนั้นยายต้องลงให้ลงไม่งั้นยายก็บอกว่าจบไปเลยแค่ในรายการอะไรเงี้ยมาทีหลังได้เงี้ยเพราะฉะนั้นยายต้องลงนามในอะไรการสัมภาษณ์แป๊บนึงนะมันว่าฉันเป็นคนหัวหมอนะซึ่งคือคำชมแต่ว่านางมาบอกให้ฉันลงนามในการอะไรกันรู้มันนางไม่ได้หัวหมอแบบกับฉันหรอกฉันเซ็นให้น้องอะไรนะคะให้น้องเซ็นไม่ได้เหรอที่แบบเอาจับนิ้วฉันก็ได้จับนิ้วฉันก็ได้หายใจเข้าลึกๆก่อนหายใจเข้าลึกๆมันไม่โดนเนี่ยต้องโดนตรงนี้มันไม่โดนแล้วไม่โดนไอ้ใหญ่โดนแล้วใหญ่เพิ่งแรงเดี๋ยวค่อยขยับเองต้องโดนตรงนี้มันแหลมออกมาเนี่ยอะไรดูเป็นทางกล้องมันโดนแล้วยายทางกล้องมันโดนแล้วนี่ไงหัวบอกฝ่ายนะเฉียงมากมองไม่เห็นเลยเฉียงมากต้องแตะตรงนี้ป่าเดี๋ยวเสียบุคลิกยังเหลือให้คงไว้อีกเหรอ2คนนี้น่าเป็น2คนที่พี่ผมเห็นตั้งแต่ก่อนจะเข้าวงการอีกมองไม่ผิดเลยใช่ไหมเมื่อกี้ได้ยินมันพูดหรือเปล่าวะมองไม่ผิดเลยใช่ไหมครับได้น้ำเสียงยายดูมีความภูมิใจในตัวไงที่ได้เลี้ยงหลานให้เติบใหญ่แล้วแข็งแรงทั้งกายที่พูดเองเหมือนกันนะพี่นิวเราเจอพี่นิวตอนไหนทำไมพี่แปมเนี่ยเป็นคนเรื่องนิวเข้ามาเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับเพราะตอนนั้นเนี่ยมันกิจกรรมที่นิวประกวดเป็น MC Contest ใช่ไหมครับต้องมี
MC รุ่นพี่เป็นไอ้นี่เป็นเทรนเนอร์เป็นเมนทอร์ให้ซึ่งพี่แปม เป็นอะไร เนี่ย นะ เมนทอร์ เมนทอร์ซึ่งพี่แปมเนี่ยเป็นคนเลือกนิว นี่เห็นเปล่าคือตอนนั้นฉันทำอะไรกับเธอบ้างนะตอนนั้นพี่แปมด่านิวว่านิวไม่ตั้งใจ ไม่แต่จริงๆเนี่ยนิวอะตั้งใจพี่แปมแต่ว่านิวเป็นคนอย่างเงี้ยแบบไม่ค่อยแสดงออกว่าตั้งใจแต่จริงๆข้างในมันตั้งใจเงียบเลยไม่จริงๆตั้งใจแต่แค่ข้างนอกแบบอยากจะแบบให้ดูล่าเริงไว้อยู่เสมอไม่อยากจะแบบมันเครียดอะไรอย่างเงี้ยนั่นเขาเรียกไม่ตั้งใจ ไปเล่นดีกว่าแล้วจริงๆตั้งใจนะไม่ได้ที่ไหนล่ะเลี้ยงดูมาแต่ไหนแต่ไรโอ้ลูกแม่คืออะไรโอ้ยหาความรักความเมตตาอะไรเต้เดี๋ยวคนจะยิ่งสงสารนะครับอะไรนะถ้ายายไม่ทำคนจะยิ่งสงสารผมเห็นป่ะตะวันน่ะจะบอกให้เป็นคนที่ลายที่สุดว่าไม่จริงครับยายนางวางแผนมาตั้งแต่ต้นแล้วว่านางฉันจะเล่นตัวน่าสงสารใช่เล่นเป็นตัวน่าสงสารดีกว่าใครจะทำอย่างนั้นยายมันเบื้องหลังทำจริงเวลาเบื้องหลังจริงเวลาต่อหน้าคนอื่นไงเต้ก็จะชอบเป็นแบบอุ้ยน่าสงสารโดนคุณยายแกล้งอย่างเงี้ยแต่ว่าเบื้องหลังตัวร้ายมันจะพูดไปเรื่อยนี่เห็นไหมนี่พูดไปเรื่อยดูสิชัดมันออกจริงๆแบบแต่เตกับนิวเนี่ยจริงๆเข้ามาก็คือมาทำFive LiveถูกไหมFive Live Fresh Five Live Fresh เป็นรุ่น3แล้วก็รุ่นสุดท้ายคิดยังไงบ้างที่แบบเขาอยู่กันมาได้เป็น10 ปีแล้วพอเราเข้ามาปุ๊บเขาก็เลิกรายการเลยดีตรงที่มันทุกคนจะจำเราเป็นภาพปิดนะครับเป็นภาพจำสุดท้ายพูดถึงไฟไลท์ก็จะเจนพวกเราแฟร์เวลเงี้ยที่ทำให้รายการหนึ่งที่เขาอยู่มานมนานต้องล้มเลิกไปใช่แต่ว่าก็ตอนทำไฟไลท์นี่พวกเธอก็จะมีออฟมีเตมีนิวมีหมอบอลไม่มีการกัสมาน่าแล้วกิกกี้ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจริงๆก็สนิทสนมกันหมดถูกป่ะแล้วก็สร้างความให้กับสตูดิโอบ่อยมากใครที่ทำไฟไหม้สตูดิโออีเตประกายคืออะไรตาหรอดวงตาคือมันเกิดการจุดขึ้นจุดอะไรการจุดไฟวันนั้นมันเป็นครบรอบ12 ปีFive Liveแล้วมันเป็นเค้กใหญ่ๆแล้วทีเนี้ยเหมือนพอเขาจุดแล้วเขาดันเลือกเทียนที่ไม่ใช่เทียนธรรมดาเป็นเทียนที่มีแบบเงี้ยออกมาครับแล้วประกายนั่นเป็นคนทำไอเทียนที่มันแบบยากๆใช่แล้วเหมือนประกายมันก็ย้อยแล้วก็ไปโทษสิ่งมันมีชีวิตเธอเป็นคนประโทษสิ่งจุดแต่ว่าใครเป็นคนจุดและใครเป็นคนจุดใครเป็นคนทำให้เกิดประกายแล้วไฟมันยังไงไฟก็เลยลุกไหม้ทุกเค้กที่มันใหญ่มากทุกคนก็เลยกดแล้วให้เอาอะไรนะที่ดับเพลิงมาฉีดดับในรายการแต่เต้น่ะชอบถูกดุว่าแบบไม่ค่อยมีความรู้รอบตัวเรื่องมีครับยายพอวันนี้ที่เกิดเจอกับตัวเลยเต้ก็คือเดินมาอวดกับคุณยายว่าพี่แปมครับเต้ศึกษาเรื่องข้อมูลของศิลปินมาแบบอย่างดีมากเลยครับพี่แปมถามอะไรมาเต้ก็ตอบได้หมดจริงๆนี่อวดอย่างนี้เลยถามตอนนี้ถามได้หมดเลยครับเต้ไปศึกษามาหมดแล้วก็ได้ถามอ่ะนิวจิ๋วมาจากจังหวัดอะไรนี่ตอบจังหวัดอุทัยธานีเอามาเพราะฉะนั้นวันนี้นะเวลาผ่านไปอยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้วจะสอบถามว่ารู้มากขึ้นหรือยังวิยายไม่เห็นบอกจะมีการเล่นเกมนี้จะได้ศึกษาไม่โบกใช่ไม่โบกแต่ว่าช่วยกันตอบใช่ไหมช่วยกันตอบได้ให้ตอบคนละอันมาไม่ช่วยกันตอบไม่ต้องคนละอันช่วยกันตอบอย่าเถียงคนละอันให้ทำอะไรก็ทำไปโอเคตอบคนละอันเราตอบคนละอันกันโดมจารุวัฒน์จังหวัดใช่ไหมครับสงขลาไม่ใช่ภูเก็ตข้ามไปเตตอบถูกภูเก็ตถูกต้องทูพีเป็นเด็กนักเรียนนอกอย่าตอบอย่าบอกต้องทูพีทำท่าไปเดี๋ยวต้องทูพีเร็วเขามีความภาคภูมิใจจะตายน่านทำไมถึงตอบจังหวัดน่านไม่รู้เด็กๆพี่โต้งอยู่จังหวัดอะไรคะภูเก็ตเซาใจฟังชื่อเขาสิชื่อเขาเซาใจจังหวัดอะไรภูเก็ตน่านไงภูเก็ตแทททูคัลเลอร์ชลบุรีครับชลบุรี
พี่เตเขาเป็นวงแบบแบรนด์ดังในจังหวัดก็เลย ของเด็ดของจังหวัดนั้นคืออะไรครับ คนหล่อ คนหล่อขอนแก่น ใครบอกไม่ใครบอกขอนแก่นถูกต้องไม่ตัดออนแอร์ ขอตบดัง ชลบุรีเป็นไงเนี่ยแต่สามคนจริงๆเนี่ยตอนทำไปแล้วก็สนิทกันโดยเฉพาะจะมีเธอแล้วก็มีออฟใช่ไหมไปเที่ยวไปต่างประเทศด้วยกันหลายหนด้วยหรอ ๆใช่ ใครเป็นมักจะเป็นผู้นำเวลาไปเที่ยว ออฟเป็นคนเลือกว่าอะไร เอาเป็นเลือกทั้งหมดเลยแล้วก็พวกมึงไม่ไปกูไปเอง จริงเหรอ ไม่ แล้ว ไป มีปะ ก็มีครั้งหนึ่งที่ มี แบ ครั้ บ งหนึ่งคือเหมือนแบบตอนแรกดิวแล้วอุตส่าห์ไปแล้วดูใบไม้ร่วงว่าแบบอยากไปดูใบไม้แดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แพลนว่าจะเป็นสุดท้ายออฟแบบตัดสินใจว่าอยากจะช้อปปิ้งต่อไม่ไปดูใบไม้ร่วงแล้ว พวกเราก็เลยไปดู ก่อกบฏ ไปร่วมกัน รองเท้าสี ซึ่งผมอ่ะตอนแรกผมอยากไปกับออฟแต่ว่าทางด้านเนี้ยเขามีพี่ลิสไปด้วย ผมก็แบบผู้หญิงเป็นคนเดียวเป็นห่วงอะไรเงี้ยก็เลยไปด้วย เอาก็พี่อลิซเขาก็ไปกับเตแล้วไง ก็มันแบบเอาตัวมันไม่น่าจะรอด ก็เลยไปกัน3 คนดูใบไม้ร่วงถึง แต่วันนั้น ชานเมือง แต่วันนั้นน่ะลำบากมากจริงเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเป็น มัน กา ต้ ร อง แพ ไป ล ดู นเป็นการแพลนเมื่อคืนแล้วก็อีกวันนึงตอนเช้าก็ไปตอนเช้าก็ไปซื้อตั๋วรถไฟกัน แล้วก็แบบพอไปก็แบบ ทุกอย่างรีบๆเร่งๆ เวลา หดย ไม่ได้แล้วคือแบบทุกอย่างคือของญี่ปุ่นมันเป๊ะมากจริงพี่แปมแล้วแบบพลาดนิดเดียวก็เกือบตกรถไฟเพราะว่า เพื่อไปดูไปออกไปไกลๆเพื่อไปดูแล้วก็นั่งกลับมาทั้งหมด 6,000เมื่อนั้นอ่ะ แค่ค่าตั๋วไปกับ 6,000อ่ะพี่แปมแพง เพื่อไปดูแล้วดูตอนดูก็ดูรีบๆดูด้วยแบบโอ้โหแล้วก็กลับเพราะมันอยู่ได้แค่วันเดียวเราต้องรีบกลับมาให้ทันในวันนั้นนะที่สังเกตว่าผมจะถ่ายรูปแบบผมไม่อันนี้จริงๆ ไม่แล้วมันเยอะไหมไม่มาเจ็ด มันสวยแต่ว่ามัน มี ต้องรีบดูมากๆเพราะมันอยู่ได้แป๊บเดียว แป๊บเดียวว่าพอไปถึงแบบก็บ่ายโมงแล้วก็อยู่ได้แค่ไม่กี่ชั่วโมง4 โมงเย็นอะไรก็ต้องกลับแล้ว 3 ชั่วโมงไม่พออีกเหรอแล้วดูยังไงรีบ นิ ดู โกะ ดู อ่ะนิโกะไปที่นิโกะ รีบเก็บด้วยตาเนื้อให้เร็วถ่ายก็จะถ่ายดูด้วยตาเนื้อก็จะดูอะไรไม่รู้ไปหมดเลยมัน ไหนรีบดูไหนรีบดูอีกไหนรีบดูยังไง ไม่เอาละยาย เร็วรีบดู เสีย เมื่อกี้รีบดูเมื่อกี้รีบดูยังไงถ้าไม่ทำตอนนี้ฉันจะเอาท่าเมื่อกี้มารีมิกกับเพลง ซ้ำ ดูรีบดูอย่างงี้ ขี้เต้นเลย ไม่แต่ยายนึกออกใช่ไหมว่าเหมือนแบบมันสวยไปหมดทุกทางแล้วเราก็แบบโอ้โหแบบโหทนไม่ไหวอ่ะ แต่ก็เป็นข้อคิดใหญ่เราไม่ควรจะไปไหนโดยไม่แพลน ใช่ ทุกอย่างแพงมาก อันนี้คือความพินาศของตะวันและนิวี่ละครล่ะนี้ตอนนี้เล่นด้วยกัน ใช่ อันนี้เรื่องเท่าไหร่นะ เรื่องที่ภาค3นะครับ ใช่ถ้าเกิด แต่เป็นภาคแรกที่เป็น อัที่สาม ตัวหลัก ได้ จริงๆใช่ไหม อ๋อเหรอ ใช่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยถึงละครที่ทั้งคู่เล่นด้วยกัน Dark Blue Kiss นะครับแป๊บเดียวพี่ป๊อกเสียพี่ดา เธอก็ยังไปมีเรื่องกับเขาเหรอเต มันถูกจัดฉากโดยคนหนึ่งขึ้นมา ก็คือยายนั่นเองคืออยู่เบื้องหลังอย่าต่อสายนะครับ พี่ป๊อกขานางมาโทษหนูว่าตอนที่พี่ป๊อกไปแกล้งเตตอนเล่นละคร เพราะหนูบังคับให้พี่ป๊อกทำ ไม่ใช่ ข่าวธุรกิจไทยเป็นในต่างกันเป็นในธุรกิจเราวันนี้มาบุกตะลุยในงาน Thailand Game Show 2019 กับแคมเปญใหม่เอาใจเหล่าเกมเมอร์ Oishi XROV รับยกเซต 5 สกินญี่ปุ่นและเปิดตัว Oishi Apple Honey รสใหม่ที่มาพร้อม 10 พรีเซนเตอร์หนุ่มสุดฮอต GMM Teen Idol นำทีมโดยคริสตินโตออฟกันเตนิวที่ยกแกงมาแจกความสดชื่นให้เหล่าแฟนๆชวนดื่ม Oishi Apple Honey ที่ผสานความอร่อยจากแอปเปิลจากอาโอโมริกับความหอมจากน้ำผึ้งเห็ดคามิสึพร้อม Oishi Apple Honey Lightสูตรไม่มีน้ำตาล 0% แคลอรี่ตอบโจทย์เทรนด์เพื่อสุขภาพมีขายแล้วทั่วประเทศงานนี้นอกจากเหล่าเกมเมอร์วัยมันจะได้ฟาดฟันฝีมือกันในเกมแล้วยังมีโออิชิให้ดื่มดับหัวร้อนเพิ่มระดับความสดชื่นแล้วยังได้ไปลุ้นรางวัลในเกม ROV ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคม 2562 ถึง 31 มกราคม 2563 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Oishi Drink Station และทางเว็บไซต์ www.oishidrink.com ข่าวธุรกิจจะได้เป็นการต่างกันเพียงในธุรกิจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะจ้าสองคนนี้ทำงานด้วยกันมาเยอะแยะล่าสุดมีละครด้วยกันอีกแล้วครับผม แต่ว่าจริงๆด้วยความสนิทสนมกันนะคือนี่มันเหมือนแบบเราอ่ะชอบมีเรื่องกับเตถูกปะนิว ไม่เหมือนครับพี่แปมไม่เคยมีเรื่องกับเตพี่แปมดูแลเตดี ใช่ แต่ แต่ เต ว่า ไม่เคยดีกับพี่แปมเลย มีแต่ลูกนิวนี่แหละที่เข้าใจคุณแม่ที่สุด ฟ้ายังมีตา ผมเชื่อว่าฟ้ามีตา
ช่อง 7แล้วกันนี่ฟังจ้ะฟ้ายังมีหม่น ฝน ยังมีวันแรง ฉลาก ยังมีกินแบ่ง แต่ จะแบ่งใจเธอนี้ ไม่มีทาง นี่เห็นไหมมีลูกนิ้วนี่แหละ ถึงฟ้าจะรักพ่อแต่หนูรักยาย พูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ พูดอะไร ไม่ได้เหรอ ฟ้ารักพ่อแต่หนูรักยาย ขอทราบความคล้องจองของประโยคนี้ พ่อกับยายเหรอแต่เต้นี่มีเรื่องกับคนก็ไปทั่ว ไม่เป็นมิตรไปทั่วมากกว่า แม้แต่แบบคนนักแสดงระดับแนวหน้าของประเทศอ่ะพี่ป๊อกเปียธิดาเธอก็ยังไปมีเรื่องกับเขาเหรอเตนี่ดูดิเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นก็คือเราได้ร่วมงานพี่ป๊อกเราก็ทั้งเกรงและดีใจ เพราะท่านเป็นแบบเป็นนักแสดงที่แสดงเก่งมาก แล้วทีนี้เราก็แบบพอถึงวันจริงเราก็พอเจอท่านเราก็เข้าไปแบบพี่ป๊อกสวัสดีครับนู่นนั่นใช่ไหมถามว่าพี่ป๊อกทานข้าวยังมาคุยกับพี่เนี่ยอ่านบทแล้วเหรอ แล้วอ่านยัง อ่านแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเด็กสมัยเนี้ยชอบไม่ตั้งใจเวลาทำงานพี่ระเบื่อมากเลยแล้วก็แบบแต่พูดแบบไม่มองหน้าด้วยนะพูดแบบพูดบ่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วผมก็เลยค่อยๆเฟดตัวออกมาแล้วก็พยายามอีกทีวะก็ตอนที่พี่ป๊อกเดินออกมาแบบสง่าในซีนนี่ครับแล้วก็เราชอบถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปพี่ป๊อกหน่อยดีกว่าถ่ายเสร็จปุ๊บพี่ป๊อกก็คือตรงมาที่เราเลยอันนี้คือถ่ายนี่คือขอเขาแล้วเหรอรู้ใช่ไหมว่าในกองที่การทำงานมืออาชีพเขาไม่ถ่ายรูปเบื้องหลังถ้ารูปหลุดไปใครจะรับผิดชอบก็เรื่องจริงของพี่ป๊อกเขาพี่ครับเดี๋ยวผมลบให้ครับพี่ครับลบแล้วหลังจากนั้นเรียกพี่ป๊อกว่าอะไรท่านเรากลัวมากเรากลัวเลยเราก็แบบแล้วคือหลังจากนั้นคือเราในวันนั้นทั้งวันเราเกรงเลยแล้วเหมือนแบบเกรงไหมครับเหมือนเราโดนพี่ป๊อกอย่างนี้อยู่แล้วแล้วแบบเหมือนในซีนต้องเป็นซีนที่เล่นต่อกันคือพี่ป๊อกต้องเข้าต่อจากเราแล้วคือเขาจะยืนรอเราอย่างเงี้ยแล้วเราก็พูดอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบรู้สึกว่าเขาดูเราอยู่ตลอดเวลาเราก็แบบโหไม่กล้าเลยแบบเกรงไปตลอดทั้งวันเลยเรียกเขาว่าท่านป๊อกแล้วปุ๊บสุดท้ายพี่ป๊อกก็มาเฉลยว่าพี่แปมบอกให้พี่ทำฉันไม่ได้บอกคือผมได้ร่วมงานยายช้าก่อนครับอย่าเพิ่งโมโหครับยายอย่าต่อสายนะครับหยุดยายจะโทรจริงเหรอโทรจริงยายมักจีกับพี่ป๊อกใช่ไหมครับมักจียายก็ต้องเตรียมกับพี่ป๊อกมาก่อนให้พี่ป๊อกพูดอีกแบบหนึ่งในรายการโอ้โหพี่ป๊อกขาจ้ะเตค่ะเนี่ยสัมภาษณ์เตอยู่แล้วนางเล่าให้ฟังว่าตอนที่แบบนางมาโทษหนูว่าตอนที่พี่ป๊อกไปแกล้งเตตอนเล่นละครเพราะหนูบังคับให้พี่ป๊อกทำไม่ใช่ไม่ใช่เลยค่ะพี่โอ๋คาถาเทพค่ะร่วมกับค่ะอุ๊ยแล้วเต้เขาแบบพี่บอกแล้วเต้มึงว่าหนูเป็นคนจัดฉากนะคะก็ไม่มองว่ายายหมอให้ทำไม่ใช่เต้เป็นคนอย่างนี้ใช่ไหมพี่ก็คิดว่าธรรมดาเต้ดูแบบเป็นเด็กเรียบร้อยน่ารักอ่ะมีสัมมาคารวะแต่ทำไมเต้ทำอย่างนี้กับแต้มากใช่ค่ะพี่บอกก็สงสารแปมมากเลยอ่ะก็ไม่ได้พี่บอกนะดูก็ต้องเป็นจำเลยสังคมตลอดไปความแบบดูแบบเสื่องของเขาว่าหลอกคนอื่นพี่ป๊อกยังมองออกเลยพี่ป๊อกยังมองออกเลยนี่แหละนี่คือนักแสดงแถวหน้าของประเทศแต่ตอนนี้นางกำลังมาอ้างว่าเราสองคนเตรียมกันมาก่อนด้วยอ่ะไม่ได้เตรียมเลยนี่ไม่ได้คุยกับแปมเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยโอ้ยเต๋พี่ป๊อกอาจจะหลงลืมก็ได้ครับพี่ไม่อยากเชื่อเลยอ่ะแต่พี่ป๊อกแล้วดูเตบอกว่าพี่ป๊อกอาจจะหลงลืมก็ได้นางว่าพี่ป๊อกเป็นคนหลงลืมมาค่ะพี่ป๊อกใช่ดูสิเธอว่าพี่ป๊อกแก่เหรอไม่ใช่ครับไม่อย่างงั้นนะคนเรามันลืมกันได้ถ้าไม่ค่อยได้ทานแฝกกล้วยมันก็ลืมกันได้แล้วเมื่อไหร่เราจะไปกินเหล้ากันครับพี่ขอบคุณนะคะขอบคุณตัวเบอร์พี่ป๊อกเปียกที่ได้กับเราแต่ล่าสุดนะละครเรื่องใหม่แล้ว Dark Blue Kiss ภาค 3ใช่ไหมของคิดของแบบคิดเดอะซีรีส์เรื่องนี้มันสนุกสนานยังไงก็อย่างนี้เนี่ยมันเป็นดาร์กใช่ไหมมันเข้มข้นขึ้นคือแบบพวกเนื้อหาแล้วก็แบบความรักอะไรเงี้ยเข้มข้นขึ้นเตอธิบายสิก็เหมือนที่ผ่านมามันอาจจะเป็นความลับเด็กๆไงยายเหมือนแบบแบบแอบชอบกันไม่ชอบกันมาก่อนจนมาชอบกันอะไรเงี้ยจนแบบมันมีเหตุผลที่ได้มาชอบกันจากการที่เป็นคนที่ไม่ถูกกันมาก่อนเงี้ยก็เป็นภาคแรกแต่พอภาคนี้พอได้คบกันแล้วอ่ะมันก็มีอะไรมากกว่านั้นว่าเราจะต้องก้าวมีปัญหาเราเคยแบบใช่มันต้องยอมรับตัวเองให้ได้ก่อนว่าบางคนก็แบบเรามีครอบครัวที่ยอมรับหรือยังเพื่อนเรายอมรับไหมสังคมยอมรับได้ไหมมันเป็นปัญหาระดับของ
ของคู่รักที่แบบชายที่คบกันแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยเข้มข้นขึ้นมากอะไร แล้ว เงี้ย ก็แบบแม่ที่บ้านครอบครัวอะไรเงี้ย แม่เขาเป็นครูอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพอเป็นครูปุ๊บคนอื่นจะมองเขายังไงว่ามีลูกเป็นแบบนี้แล้วก็แบบสังคมจะมองยังไงว่าเป็นอย่างนี้ แบบคนนึงอยากเปิดอีกคนนึงไม่อยากเปิดอะไร มี เงี้ย ปมมี ไม่ได้เป็นช่วงจีบแล้วเป็นช่วง เป็นช่วงใช้ ความ ชีวิต จริงหลังจากที่ได้มาคบหากันแล้ว มันก็เลยเข้มข้นขึ้น ถูกต้องน่าสนใจ แล้วก็มีอันนึงที่แบบมีคู่หนึ่งที่เพิ่มเข้ามา ฟอสฟลุก บอสฟลุกเป็นซันหมอกซึ่ง ครับผม ภาคที่แล้วเนี่ยเขาออกมาแค่แบบขับมอไซค์เล็กๆน้อยๆกับไอพี่ซันก็หรือว่าป๊อตเนี่ยก็มาแค่แบบทำกับแฟนนิดหน่อยๆแต่ภาคนี้คือแบบก็เป็นของเขาเลยอีกครึ่งเรื่องคือคนละครึ่ง50-50เลยก็ฝากไว้ด้วยซันหมอกครับ ครับ ป๊อต ผม เลือกชิปกันได้ตามต้องการเรื่องนี้ต้องร้องเพลงประกอบกันเองด้วยเหรอ ใช่ เหรอ ครั้งแรกในชีวิต เหรอ ใช่ เป็นไงดีมั้ย แต่เพลงนี้นิวร้องไม่ค่อยได้ครับเพราะว่ามันสูงมากแล้วนิวเป็นคนเสียงโทนเชดไวท์แบบเยอะแบบทุ้มตรงเนี้ยแต่ว่าพอไปร้องที่เฮดไวท์ไม่ค่อยไหว จะเหมือนพี่เต้เขาร้องดี พี่เตเขาเฮดไวท์แบบของเขาอะมา ผม ทา เป็น ง คน บ เสีย น งต่ำไม่ค่อยได้เพราะผม เขามาทางสูง ใช่เพราะว่าเขาไปงานประกาศรางวัลอันนึงอะแต่เขาต้องร้องเพลงเปิดอะ ขนาดเราสะดุด เขาร้องเพลงเปิดสะดุดตกบันไดลงบ้องบ้องอย่างเงี้ย เสียงยังไม่สั่นเลยอ่ะพี่ดูดินี่นั่งดู มันเป็นเทคโนโลยีแล้ว นี่นั่งดูอยู่อ่ะเดินออกมาแล้วปุ๊กปุ๊กปุ๊กเฮ้ยเสียงไม่สั่นเลยแบบเสียงยังแบบนิ่งอ่ะเฮ้ย ไม่ได้ซ้อมแล้วไม่รู้ว่ามีขั้นเดินตกเหว เดี๋ยวทดลองเป็นเพลงแบบจริงๆแล้วฉันเคยเล่นกีตาร์ให้เธอร้องเพลงมาแล้ว แต่อันนั้นคือไม่มีกล้องจับคู่เลยไม่มีใครรู้เลยว่ากูเล่นฉันเป็นคนเล่นกีตาร์ให้เธอ เพราะฉะนั้นวันนี้มี1เพลงซ้อมกันมาอย่าให้พังนะจ๊ะเอามาอย่างนี้ก็ได้ถ้ามันลำบากแล้วก็เนาะเอาวางไว้เนี่ยโอเคผมก็ได้สายตาสั้นผมก็ได้เมื่อเราเจอกันใกล้ชิดมานานบอกไม่ถูกว่าทำไมหรือเราจะเคยได้เจอกันชาติก่อนต่างใจตรงกันมองตาก็เข้าใจแต่คงเป็นเพียงได้แค่มองตาอยากจะกอดเก็บเธอไว้แต่พบกันเมื่อสายไม่อยากจะแย่งใครน่าจะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใครอยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไปจะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใครพบกันสายไปมันน่าเสียดายปาฏิหาริย์ไม่มีจริงถือว่าดีสองมาดีเพราะฉะนั้นเราปิดเบรกนี้ด้วยซาวด์แทร็กจาก Dark Blue Kiss ดีกว่าซึ่งนิวกับเตจะร้องด้วยกันด้วยนะคะไปชื่อเพลงว่าอะไรนะไม่มียาม โอเคไม่มียามนะคะ ไม่มีนิยาม ไม่มีนิยาม ดีพูดให้มันชัดๆจริงๆแล้วขโมยขจรมันก็เข้าปะไม่มียาม ไม่มีนิยามจากเตกับนิวค่ะเคยมีบางคนเขาบอกฉันนิยามความรักนั้นมีมากมายแต่ในตอนนั้นฉันเองก็ยังไม่เข้าใจเพราะฉันนั้นยังไม่ได้พบเธอตั้งแต่วันนั้นที่ฉันได้เริ่มมีความรักก็ได้แต่เขียนนิยามไว้มากมายเป็นเธอเท่านั้นที่เดินเข้ามาลบมันทิ้งไปและทำให้ฉันเข้าใจความหมายไม่มีนิยามความรักของเราว่าเป็นแบบไหนคำอธิบายอะไรยังไงก็ไม่สำคัญสิ่ง
เจนคือฉันและเธอเรามีกันและกันเพียงแค่นั้นคำนิยามอะไรก็ไม่สำคัญช่วงนี้คือช่วง Five Live รำลึกนะครับยายเราจะมาเล่นเกมที่เป็นการรำลึกถึงความหลังกันว่าสมัยก่อนเราชอบเล่นเกมทุกคนครับช่วงนี้คือช่วง Five Live รำลึกนะครับยายเราจะมาเล่นเกมที่เป็นการรำลึกถึงความหลังกันว่าสมัยก่อนเราชอบเล่นเกมและเกมนี้เป็นหนึ่งในเกมฮิตของสมัย Five Live ก็คือเกมปาโป่งหาท้อครับผมโทรเข้ามาเลยครับผมที่เบอร์ 0266990ครับผมผู้โชคดีนะครับจะได้ถุงผ้าไฟไลท์สีเหลืองหรือว่าสีดำมีเลือก2สีเขียนเข้ามา โอเค สวัสดีค่ะน้อง น้องชื่ออะไรครับจอยค่ะจอยเป็นคนจังหวัดอะไรครับจังหวัดกรุงเทพค่ะกรุงเทพมีอะไรเด่นบ้างครับจังหวัดกรุงเทพพี่ไม่รู้จริงค่ะก็คือชื่อจังหวัดที่ยาวไงครับน้องโอเคน้องจอยจะเลือกเชียร์ใครดีครับระหว่างพี่นิวหรือว่าพี่ป๋อมแปมครับเชียร์พี่นิวค่ะโอเคครับกติกาคือเราจะมีคำว่าท้อกระเทยอยู่ข้างหลังลูกโป่งนะครับยายกับนิวจะต้องปาให้ได้คำว่าท้อกระเทยให้ได้นะครับใครได้ก่อนคนชนะเลยมี3ลูกภายในเวลา15 วินาที15 วันได้ไหมไม่ได้ครับต้อง15โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับ1 2 3เฮ้ยนิวได้2แล้วท็อปนิวได้ท็อปกันแล้วเหลือเธอของยายคือเพราะฉะนั้นน้องจอยนะคะเชียร์พี่นิวได้รับถุงผ้าไปเลยค่ะต้องรอแป๊บนึงนะครับอุ้ยโอเคเกมแรกผ่านไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเล่นอีกเกมหนึ่งนะคะกับเกมเก้าอี้ดนตรีกลับมาอยู่กันต่อครับกับช่วงรำลึกความหลัง Five Live นะครับผมเกมนี้เป็นเกมที่2ครับซึ่งเกมนี้เรียกว่าเก้าอี้ดนตรีกติกาเกมนี้นะครับเราจะมีเก้าอี้ดนตรีอยู่2เก้าอี้ใช่ไหมแต่ว่าจะมีเก้าอี้ตัวหนึ่งเท่านั้นที่นั่งได้อีกตัวหนึ่งเป็นเก้าอี้ลมนั่งไว้ปุ๊บก็คือหล่นลงมาเลยเกมเมื่อกี้นี่คือยอมเพราะว่าอยากให้นิวชนะแล้วเกมนี้ครับยายเกมนี้คือยังไงก็ต้องชนะเตะงั้นเรารับสายทางบ้านกันเลยดีกว่าครับมาฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีค่ะชื่ออะไรครับชื่อขนุนค่ะขนุนมาจากไหนครับมาจากจังหวัดตากน้องขนุนเป็นผีหรือเป็นคนครับไอ้เต้น้องขนุนเชียร์ใครไอ้เต้เชียร์คุณยายค่ะน้องขนุนเชียร์คุณยายนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคุณยายจะชนะไหมก็รับกระเป๋าไปเลยกระเป๋าFive Liveเริ่มเกมเป็นเดินเป็นวงกลมไปเป็นวงกลมเอาเพลงมาไปยืนตรงนู้นสิเอาเพลงมาวนทางไหนบันไอสู้อย่าอ่อนล้าอย่าเหี่ยวจนอย่ามาอยู่ใกล้ดิเนี่ยไปนั่งอนุนเลยถ้าเธอไปนั่งอนุนจะไม่แกล้งนี่แหละจะไม่แกล้งไปอีก2 ชั่วโมงนี่ไงยานี่แหละความสนุกของเกมขนุนรับถุงผ้าไปเลยนะคะอยากได้แก้วที่เป็นแก้วนั้นไปเลยถ้าเกิดว่าไม่อยากได้ถุงผ้าเดี๋ยวเอาวัสดุอื่นก็ได้รับเป็นถุงยางไปก็ได้นะครับพอให้หายคิดถึงไปแล้วในสมัยก่อนเอาฝากหน่อยดักบูคิสยังไงดีครับผมก็ดักบูคิสนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นภาคสุดท้ายของเรา2คนแล้วนะครับผมก็มีอีก2คนเพิ่มเข้ามานะครับก็คือป๊อตกับฟุกนะครับที่เล่นเป็นซันกับหมอกนะครับผมก็ยังไงฝากด้วยครับดักบูคิสนะครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะคะนิวกับเต้ค่ะก็จะแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาฟรีฟอร์มกับทอล์กกระเทยวันไหนกันต่อค่ะแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวมาไปนิวยอร์กมานิวยอร์ก
Sleepless in Seattle, oh baby. In Empire State Building, oh baby. I'm sorry. ฉันหัวเราะฉันนะฉันอายอ่ะ ไปเที่ยวมาแล้วสุดไปเที่ยวมาไปนิวยอร์กมาไปธุระมานะคะแล้วก็โดนใช้อีกแล้วโดยลูกน้องของเราเองนะคะลูกน้องซึ่งสั่งเจ้านายว่าอีพี่แปมมึงไปเที่ยวนะมึงช่วยเก็บอะไรมาก็ได้เป็นคอนเทนต์หน่อยอ่ะได้สินิวยอร์กจริงๆแล้วมันเป็นโลเคชั่นของภาพยนตร์ดังๆหลายเรื่องเลยหลายคนอาจจะแบบมันต้องมีสักเรื่องอ่ะที่หนังฝรั่งหนังไทยที่เราเคยดูแล้วก็มีโลเคชั่นในนิวยอร์กนะคะครั้งนี้เนี่ยคุณยายก็เลยไปตามเก็บโลเคชั่นในหนังที่คุณยายประทับใจนะคะเอามาให้ดูกันนายฟรีฟอร์มตอนที่ชื่อว่าปอมแปมอินนิวยอร์กโอ้โหไม่คิดเลยปอมแปมอินนิวยอร์กนั่นแหละค่ะดีแล้วเธอทายสิคุณยายอยู่ที่ไหนหลายคนบอกว่าไม่ทายกูไม่เล่นกับมือไม่เป็นไรใครที่จะเล่นด้วยทายมีเวลาให้3 วิ1 2 3เฉลยเลยยายอยู่ที่นิวยอร์กซิตี้คือยายก็ได้รับคำสั่งจากลูกน้องอีกแล้วว่าถ้ายายมาเที่ยวยายต้องทำงานซึ่งยายก็งงเลยว่าสรุปว่าใครมันเป็นลูกน้องวะมานิวยอร์กเนี่ยมาธุระนะตัวแต่ว่าเขาก็ให้งานมาด้วยการส่งรายชื่อที่ภาพยนตร์ที่เขามีแลนด์มาเก๋ๆที่ถ่ายอยู่ในนิวยอร์กซิตี้แล้วก็คุณยายอ่ะไปตามรอยไปถ่ายในจุดที่แบบปรากฏอยู่ในหนังอะไรอย่างงี้เรื่องแรกที่จะไปนั่นก็คือสมศรี4225เขาไม่ได้มาถ่ายที่นี่บางคนบ้าไงบุญชูผู้น่ารักจุดแรกคุณยายจะไปตรงนี้นะคะเห็นไหมคะตึก Empire State นะคะซึ่งเป็นโลเคชั่นตอนจบของหนังเรื่อง Sleepless in Seattle หลายคนก็บอกว่าคุณยายมึงบ้าหรือเปล่าก็ชื่อมันก็บอกว่า Seattle มึงจะมานิวยอร์กทำไมก็คือไปดูก่อนสิโว้ยไปดูก่อนตอนจบเขามาจบตรงนี้เขาบอกว่ามันเปิดถึงตี 2เลยนะคะเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะจ๊ะอาจจะเข้าไม่ได้ด้วยเพราะเป็นคนโง่อายมากพูดเลยอายมากเฮ้ยถึงแล้วนะคะเรากลับนะไม่ได้สิเสียใจมันมืดแต่จริงๆมันคือมุมนี้เธอมันมืดมากเลยอ่ะมันเลยมองแล้วไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าถือว่า Sleepless in Seattle นั้นเช็คพอยต์ไปแล้วนะคะพรุ่งนี้จะพาไปดูแลนด์มาร์คของหนังเรื่องอะไรต่อไปรอติดตามนะจ๊ะไปละนาวด้วยตรงนี้คนมองด้วยว่าพูดคนเดียวไอ้จังร้องเพลงดีกว่า Sleepless in Seattle, oh baby. In Empire State Building, oh baby. I'm sorry. ฉันหัวเราะฉันนะฉันอายอ่ะเจ้าแหว่งสวัสดีวันที่2นะคะก็แดดออกซึ่งวันนี้อากาศมันดีมากเลยนะคะเราจะไปตามรอยซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์ดังกันนะคะซึ่งตอนนี้คุณใหญ่อยู่ที่ Bryant Park นะคะ Bryant Park ก็คือเป็นส่วนของคุณ Bryan Adams นะคะซึ่งได้ดูเอ็ดกับคุณแม่บาร์บารา สไตรเซนไม่ได้เพลง I finally found someone to share my life I wanna be the one โอ๊ยแต่คนมึงเมื่อกี้มันมีคนหันมาแล้วก็ทำหน้าตำหนิด้วยไม่เป็นไรหรอกเนาะใช่อุ้ยน่ารักจังนั่นแหละตรงนี้เดี๋ยวจะไปตามรอยซึ่งอยู่ที่แบรนด์พาร์คมาทำไมเหรอมาก็ได้มาปิกนิกแล้วก็มาดูของดีเต็มไปหมดเลยซึ่งอากาศมันดีอ่ะมันก็เลยมีคนมาแบบว่าอาบแดดกลางเมืองอะไรเงี้ยอุ้ยดีเด็ดคนเลยเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กันยายจะพาไปดูอพาร์ตเมนต์ของเรื่อง Friends กันนะคะไปดีกว่าจอย
เรานะคะนั่งรถไฟใต้ดินนะคะมาลงที่สถานีโฟร์ธวอชิงตันสแควร์มาลงตรงนี้แล้วก็เดินต่อมาเรื่อยๆอีกไม่เยอะเท่าไหร่นะคะนี่ไม่รับเงินสดนะคะจะรับเป็นหอยแล้วก็ให้เอาปลามาแลกเท่านั้นเยกอบหล่อนเป็นเจ้าของร้านนี้หรือเปล่าฮะเข้าสู่ถนนเบสก่อนโอ้ยเมืองแถวนี้มันน่ารักจังเลยถึงแล้วนี่ไงเนี่ยคนก็คือมาถ่ายรูปกับตึกเฟรนเนี่ยจำนวนมากมายซึ่งมีมาทุกปีมีมาเรื่อยๆทัวร์มาลงด้วยใช่อุ้ยดูสิถึงแล้วนี่นะคะนี่จริงซีรีส์เฟรนเนี่ยเขาถ่ายใน LA นะคะแต่ว่าสต็อปช็อตบ้านเนี่ยคือถ่ายที่นิวยอร์กบริเวณ Greenwich Village ซึ่งตรงนี้นี่เป็นย่านเกย์ด้วยนะคะแน่นอนตอนแรกก็เป็นย่านธรรมดากูมาก็เป็นย่านเกย์แล้วก็อีกนิดนึงจะเริ่มเป็นย่านเสื่อมโทรมแล้วนะครับผมว่ากูมาปลาจุด2เช็คพอยต์ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูภาพยนตร์เรื่องอื่นกันบ้างนะคะไปตอนนี้คือเราย้ายมาอยู่ที่ย่านเชลซีนะคะย่านเชลซีเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นย่านที่สร้างโดยทีมนักฟุตบอลเชลซีของประเทศอังกฤษก็จะมีนักเตะดังๆแล้วก็แฟนคลับก็คือรวมกันลงขันคนละนิดคนละหน่อยแล้วก็ซื้อย่านนี้นะคะซึ่งพอมาคนเดียวมันก็ไม่มีใครห้ามกูนะคะกูก็ต้องห้ามตัวเองว่าบ้าไม่ใช่ตึงโป๊ะตั้งตรงนี้มันเก๋มากเพราะเขาจะมีจุดที่เรียกว่าไฮไลน์มันจะเป็นทางเดินแบบยกระดับอะยกระดับลอยฟ้าแล้วเดินยาวไปเรื่อยๆเลยนะเห็นว่ายาวถึงมองโกเลียเลยนะถ้าเดินไปเรื่อยๆท่านก็ถึงได้แต่ใครก็จะไปกันเหรอไม่ใช่แต่ว่าตรงนี้เนี่ยดีมันก็จะแบบนี้ลมลื่นจากนู้นนี่นั่นแล้วก็เราจะเห็นวิวของแม่น้ำฮัดสันแม่น้ำฮัดสันเลยคนคุ้นเคยกันดีจากเพลงฮัดสันเคยฟังไหมฮัดสันI don't wish anymore I don't put you alone I don't want you do this anything that I don't want to think I think the word hot done ฝรั่งมองใหญ่เลยนะโว้ยซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นโลเคชั่นอีกหนึ่งจุดใกล้ๆจากหนังเรื่อง Devil's Wear อุ้ยคนนั้นหล่อดี Wears Prada เดี๋ยวพาไปนะตัวดูวิวแม่น้ำฮัดสันนี่ข้างหลังนี้คือร้าน Barbies นะคะที่คุณแอนหัตถเวชหรือชื่อไทยแอนหัตถเวชนะคะเขามาเลี้ยงฉลองหลังจากที่ได้งานที่นิตยสารรันเวย์นั่นเองวันนี้เราก็จะเข้าไปกินข้างในตามแอนหัตถเวย์ด้วยดีกว่าดิฉัน Animal Hathaway ฮัลโหลเราอยู่แถวTimes Square นะคะนี่จะเป็นตึกที่เป็นสำนักงานของนิตยสารแฟชั่นที่มิรันดา เพรซิสผู้แสดงโดยเมอริล สตรีปก็ทำงานอยู่แล้วก็เยแอนฮัตถเวชเนี่ยเขาก็ไปทำงานที่นี่นะคะนั่นคือนิตยสารสกุลไทยเดี๋ยวจะไปดูอาคารสำนักงาน Headquarter ของ Runway Magazine ใน Devil's Wear Prada กันที่ง่ายอันนี้คือตึกของสำนักงานของคุณมิรันดา พริสลีย์นะคะที่คุณแอนฮัตถเวชเข้ามาทำงานหรือจะเป็นจำลองช็อตตอนเดินเข้าไปทำงานในออฟฟิศคือนิดนึงดีกว่าชื่ออะไรเรียบร้อยไปแล้วในที่สุดDevil's Wear Pradaเนาะไม่แล้วตรงนี้จริงๆมันใกล้กับนี้ด้วยมันใกล้กับ Radio City เนี่ยข้างหลังเนี่ยเห็นปะซึ่งมันจะแบบก็จะใกล้กับ Rockefeller Center ซึ่งเขาก็จะเป็นสำนักงานของสถานี NBC ซึ่งก็ตรงนั้นก็จะหลายเรื่องไปดูไหมเพราะว่ามันก็จะเป็นอาคารสำนักงานของเรื่อง30 Rock ซึ่งหลายคนไม่รู้จักฉันก็ไม่รู้จักไปดูไหม
from easy breezy beautiful characterหน้าสำนักงานรายงานข่าวสักหน่อยดีกว่าพีทพัชราโตแพทริเซียสวนกับไพคอร์พีทพัชราหย่อนหน้าเน็ตแพทริเซียวิ่งกระไม่ทันได้ไป15-0รายการต่อไปพบกับรายการจดหมายเชิญกรุงศรีค่ะเตรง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 มันมีหนังไทยมันเก็บหนังฝรั่งมาเยอะแล้วมันต้องมีหนังไทยเรื่องหนึ่งก็คือกุมภาพันธ์ดีกว่าที่แสดงโดยพี่คุณชาคริตเนาะแล้วก็คุณพี่เจี๊ยบโสของเราเพราะฉะนั้นแต่ว่ามันควรจะไปตรงไหนเขามาถ่ายกันตอนนี้ทั้งเรื่องน่าจะแนะนำให้ไปที่ไหนเราลองวิธีเอาโคหาหน้ากันดีกว่านะคะพี่เจี๊ยบโสพิธภาแปมพิธภาฮัลโหลเดี๋ยวจะไปเนี่ยอยู่นิวยอร์กแล้วคราวนี้โจทย์ลูกน้องให้ตามรอยหนังแบบหนังแลนด์มาร์กก็เลยแบบกุมภาพันธ์ไปตรงไหนดีน้ำพุเหรอน้ำพุแล้วในเซ็นทรัลพาร์คนี่คือในเซ็นทรัลพาร์คนี่ตรงไหนนะเthank you นะคะ thank you นะคะได้ขอบคุณนะพี่เจี๊ยบนะอีกหนึ่งจุดนะคุณตอนนี้เราลงมาแบบใต้สุดเกือบจะใต้สุดของเกาะแมนฮัตตันเลยนะคะเพราะตรงนี้คือบริเวณแบตเตอรี่พาร์คซึ่งมันจะเป็นจุดที่เขาไว้ชมวิววรรณรสนะคะเฮ้ยเล่นละครเก่งแต่ว่าตั้งแต่มีแฟนไปนี้เพื่อนฝูงไม่ค่อยทักทายหรือไม่ค่อยมาเจอกันเลยวิวยังอยากจะให้ชมวิวอยู่ไหมอยากจะให้ชมวิวต้องแวะมาหาบ้างบ้าบอคอแตกเป็นจุดที่เขามาชมวิวของเทพีเสรีภาพกันแต่ว่าเทพีเสรีภาพเนี่ยจริงๆก็อยู่ในภาพยนตร์หรือในหนังหลายเรื่องแต่ว่าเราไม่พูดถึงดีกว่าเรามาตรงนี้มันมีแบบหนังเรื่องซึ่งแลนด์มาร์คเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้มันคือหนังเรื่อง MIB Man in Black นั่นเองนะคะนี่นะคะนี่เองอาคารสำนักงานจากเรื่อง Men in Black จะเป็น Headquarter ของเขาอยู่ตรงนี้มากันได้ตรงไม่ต้องมากันได้หรอกไม่ได้ว่าจะเป็นแต่สมมติเนิร์ดหนังอะไรเงี้ยมาก็สนุกดีเหมือนกันตามหาโลเคชั่นหนังนี่คือแบตเตอรี่พาร์คนะจ๊ะอยู่ในเซ็นทรัลพาร์คแล้วนะคะคุณพี่เจี๊ยบเขาบอกให้มาที่น้ำพุบาเธสดาเทเรสแอนด์ฟาวเทนนะจ๊ะแล้วเหมือนว่าจะมีทางชาคริตแย้มน้ำรออยู่แถวนั้นด้วยคนจังกุมภาพันธ์มันคือแบบมันเพิ่งครบรอบ10 ปีไปแล้วก็ตัวเป็นเรื่องของแบบผู้หญิงที่หนีเดาว่าเป็นมะเร็งด้วยเหมือนเป็นมะเร็งด้วยแล้วแฟนทิ้งด้วยหรือไม่รู้จะไม่ได้ละหนีมานิวยอร์กก็มาใช้แบบ4 เดือนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏมาถึงนางก็ถูกแท็กซี่ทำอะไรไม่รู้แล้วนางก็หนีหัวตัวแล้วก็แบบประสบอุบัติเหตุแล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ชื่อของตัวเองแล้วจำได้ว่าซีนหัวนกหนีเนี่ยมันก็มาแถวนี้แล้วนางก็มาเจอกับพระเอกแล้วเป็นคนไทยที่มาเป็นโรบินฮูดที่นี่ก็คือคุณชาคริตเนี่ยแล้วเขาก็จะได้ไปถ่ายในตามแลนด์มาร์คต่างๆในแบบนิวยอร์กอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบเป็นความรักความใดๆตรงนี้มันต้องมีซีนนิดนึงเธอมานี่ซีเร็วซึ่งแบบเราจะทำซีนอันเนี้ยเราเหมือนพี่เจี๊ยบโสภิธภาอยู่แล้วเพราะว่าเราค่อนข้างมีผมสั้นแล้วเราก็เคยเล่นเป็นเพื่อนสนิทกันแต่ว่ามันจะเป็นต้องมีชาคริตแย้มน้ำด้วยไงชานมไข่มุกครับหรอทำไมตอนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ยชานมไข่มุกชาคริตนี่ชานมไงชาอุ้ยก็เย็นด้วยมาเราต้องทำซีนที่แบบตรงเมื่อกี้นิดนึงเราต้องแบบมันต้องเหมือนเรามองแล้วเหมือนเราจะจูบแต่ไม่จูบไม่เดี๋ยวยังไม่รับปากพอแล้วเนาะ5 เรื่องที่แบบมีแลนด์มาร์คจำอยู่ในนิวยอร์กนะคะมันจะเป็นSleepless in Seattle นะคะซึ่งชื่อ Seattle แต่ว่าถ่ายในนิวยอร์กนะครับเพี้ยนมากแล้วก็ Friends ซึ่งเรารักมากเลยมี Devil Wears Prada ซึ่งแบบรู้สึกว่าตัดสินใจผิดที่เรื่องนี้ Men in Black รวมไปถึงแล้วปิดท้ายที่กุมภาพันธ์มาน่าสบายลานตรงนี้เลยดีกว่าแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าทางช่องวัน31ซึ่งรอบนี้ก็คงจะไปอยู่กรุงเทพมหานครแล้วล่ะเพราะว่าวีซ่าจะหมดแล้วด้วยไปแล้วนะคะแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะจ๊ะรักกันในวันไหนนะคะคุณสวัสดีนะคะ
พี่ลูกเกดเมสดีกิ้งพี่โยพี่บีน้ำทิพย์ค่ะมีกันเบ้ใส่กันคิดผิดนะคะที่เอามาออกรายการคู่กัน ว่า ไม่ถูกกัน ก็คือดิฉันเตือนไปเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าตบกันจริงดิฉันวิ่งหนีนะคะดิฉันไม่ห้ามนะคะหลายๆเรื่องที่มันมีความทะเลาะเบาะแวงอย่างเงี้ยจีนทะเลาะกันตบตีกันอย่างเงี้ยมันทำยังไงให้การตบมันดูมีความน่าสนใจอ่ะลองไหมคะอุ้ยคุณดีเอาเลยอะไรคะ2 รุ่ม 1ดีไหมคะจิกผมอยากรู้จิกขาไหมจิกไม่ได้จิกยังไงวันนี้ฉันจิกนี่ในใจไม่เคยมีผู้ใดจนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส